างครั้งฟันไม่ได้พังทันทีแต่มันค่อยๆส่งสัญญาณเตือนเราอยู่ 1. เสียวฟันเวลาทานของเย็นหรือของหวานอาจเป็นสัญญาณว่าเคลือบฟันเริ่มสึก 2. เหงือกบวมหรือมีเลือดออกตอนแปรงฟันอาจเริ่มมีการอักเสบ 3. มีกลิ่นปากบ่อยแม้แปรงฟันแล้วอาจเกิดจากแบคทีเรียสะสม 4. มีคราบเหลืองหรือหินปูนสะสมแม้ว่าการทำความสะอาดยังไม่ทั่วถึง 5. ปวดฟันเป็นพักๆอย่ารอให้ปวดหนักเพราะอาจลุกลามได้ทางที่ดีคือดูแลตั้งแต่ยังไม่รุนแรงเลือกยาสีฟันที่ช่วยลดแบคทีเรียลดกลิ่นปากและดูแลช่องปากได้ทุกวันอย่างเดนเทนไซน์ฟันดีไม่ใช่แค่สวยแต่คือสุขภาพที่ดีในระยะยาว